วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องมิวอีกแล้วนะคะตอนนี้น้องมิวก็อยู่ที่น่าจะบัฟฟาโลซิตี้ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวอีกแล้วจ้าน้ำตกไนแการาฟอลแต่ว่าขับรถมาได้สักพักแล้วง่วงมากแล้วก็หิวมันก็จะมีแบบเซอร์วิสแอเรียให้จอดมันก็จะมีร้านพวกฟาสต์ฟู้ดนะคะเป็นพิซซ่าแมคโดนัลด์คอฟฟี่อะไรอย่างเงี้ยใคร wanna take a risk you can park here เฮ้ยเจอกันอีกแล้วบังเอิญไปไหมเนี่ยรอครับเจอกันอีกแล้วก็กินข้าวแบบไทยสไตล์ก็คือห่อกับข้าวมากินเองนี่เรามีข้าวหน้าไก่นะคะเราทำเองทำมาจากบ้านเลยนะอยากมีน้ำพริกกะปิวะกินไหมเฮ้ยน้ำพริกกะปิก็มาหนูไม่มีช้อนฉันมีช้อนข้างในก็ได้ฉันมีช้อนอยากดูข้าวน้องมิวไหมเราเปิดให้ดูก็ได้เป็นอาหารง่ายๆข้าวหน้าไก่ง่ายๆสุดๆเลยทำมากินระหว่างทางก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไทยสไตล์อยู่นะคะเดี๋ยวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปโผล่ในกะลาฟอร์แล้วก็ค่อยว่ากลับมาอีกแล้วหลังจากกินข้าวเรามีไอศครีมมาแนะนำมาดูกันข้างในจะเป็นยังไงนะคะเฮ้ยได้เยอะอยู่นึกว่าจะได้น้อยชิมดิน้องหย่อยอะไรอ่ะไอติมกินง่ายดีนะเนี่ย 3.99 เนสเล่อร่อยค่ะแต่ก็ไม่ได้ว้าวมากแต่ก็กินได้คำได้แล้วเราจะออกเดินทางต่อแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในกะลาฟอร์ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างทางขับรถไปนะคะง่วงมากเลยแต่ว่าทางก็สวยมากเลยเหมือนกันนี่ถ้าเรามีรถอย่างนี้เราจะดีมากเลยนะทุกคนขับไหนก็นอนได้คือดีเวอร์เขาจะมีห้องนอนห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ต้องกดไลค์เยอะนะคะเดี๋ยวจะถ้าไล่ถึงมีเงินเราก็จะไปเช่ารถ RV มาขับกันอันนี้ก็ยังอยู่ในนิวยอร์กหรือว่าอยู่ในรัฐนิวยอร์กนะแต่ว่าคนละเมืองเราจะไปเมืองบัฟฟาโลนะคะเมืองบัฟฟาโลก็เป็นเมืองที่แบบสวยมากเป็นเมืองแบบตึกสวยอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ปัญหาค่ะฝนจะตกค่ะเพราะใหญ่คนเดียวแล้วด้วยจะตกเดี๋ยวเราจะพาไปดูวันว่าฝนตกกำลังตกเป็นยังไงแล้วเราก็มาถึงในกาลาฟอร์อย่างปลอดภัยนะคะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนกล้องนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ฝนตกโชคดีอะไรขนาดนั้นน้องหย่อยมาแล้วฝนตกเดี๋ยวมาดูกันเราจะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายกับ GoPro มาดูว่า iPhone จะทนน้ำหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะบ๊ายบายจะมาจ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะทุกคนจอดรถที่นี่ต้องมาที่มิเตอร์ก่อนนะ Startก็ใส่ทะเบียนรถเราลงไปนะคะแล้วก็กดเดินเข้ามาแล้วจากที่จอดรถแล้วก็จะมาซื้อป้ายซื้อตั๋วที่ล่องเรือลงไปข้างล่างเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกก่อนฝั่งนู้นเป็นแคนาดานะคะถ้าฝนไม่ตกน้ำมันจะสวยมากคนน้ำมันจะเป็นสีเขียวต้นน้ำตกของไนการาฟอร์ความเที่ยวของน้ำที่กันเหรออะไรวะถ้าเราที่เราว่ามันถึงทางเที่ยวเรานี่เป็นต้นน้ำใช่ไหมมันก็จะเป็นน้ำตกลงไปแต่ว่าเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนแล้วก็นั่งเรือไปชมกันเขาจะพาเรา
เข้าไปใกล้ๆน้ำตกหรือเข้าไปข้างในน้ำตกคือตัวจะเปียกอะแต่เขาจะมีเลนโค้ดให้เป็นเสื้อกันเราเดินมาดูกันต่อไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวไปซื้อทิเก็ตก่อนนะคะแล้วจะมาบอกว่ามันราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะคะก็มาซื้อตั๋วแล้วเจอที่ซื้อตั๋วก็จะเป็นป้อมเล็กๆก่อนก็คือเรือรอบแรกเริ่มที่9 โมงเช้าแล้วก็รอบสุดท้าย6 โมงนะคะตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ 19.25 เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนี่ของเราค่ะ3 คนจ่ายไป60 บาทให้เงินกลับบ้าน2 บาท เป็นกำไรของฉันเอง ฉันเองเรียนคณิตศาสตร์ที่ไหนวะ Here you go, you're all set. Thank you alright thank you เราก็จะได้ตั๋วขึ้นมาแล้วนะ อันนี้เป็นโปสการ์ดที่เขาให้มา เขาก็ให้มาตามจำนวนคน แล้วก็เป็นตั๋วของ adult แล้วก็มันจะเป็น made of the mist ก็คือมีวันที่แล้วก็เป็นบอกว่าเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยได้มา3 ตัวเลยอเมริกันเนี่ยเขาจะบอกอเมริกันไซโอลี่นะคะเราไม่ไปแคนาดาซื้อตั๋วปุ๊บก็จะมีทางเข้าอันนั้นน่าจะเป็นบอร์ดิ้งพาสของแคนาดาจริงโซ่ก็จะเป็นสะพานที่แบบแคนาดากับอเมริกาเขา ไม่ได้คุยกับ ผมขึ้นไปได้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นขาเข้าฝั่งนั้นก็เป็นขาออกใครที่นี่ก็เลือกออกตอนนี้นั่งลิฟต์ลงไปข้างล่างมีลิฟต์ให้ ยืนลิ้น แต่ว่าตอนขึ้นต้องเดินขึ้นนะให้ไหม จริงเหรอ แต่ว่าดูมันสูงนะแต่ตอนนั้นเดินมันก็แบบเดียว คำมันเดินที่ดอยสุเทพ ใช่เรามีเทคนิคทุกคนเรามีเทคนิคI recommend to stay here นะชั้นแรกชั้น2มันไม่ชัดอยู่ตรงนี้ใกล้ที่สุดแล้ว แล้วนี่ไม่ใกล้ ไม่มันไม่ใกล้โลนึงนี่ตรงนี้เราเดินมาจากตรงนั้นจำได้ไหมแล้วเราก็นั่งลิฟต์ออกมาเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปใกล้ๆกันนะคะที่เราได้ที่ดีที่สุดเลยนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวไปกันเป็นสาวน้อยชาวไร่นะคะหนูรันแดงพร้อมหรือยังคะน้องหยอยพร้อมแล้วฮัลโหลเข้ามาใกล้น้ำตกแล้วนะคะเราก็จะไปเปียกกันนะคะเดี๋ยวเดินไปบันไดก่อนเดี๋ยวมาโชว์กันอีกทีถ้ามันแบบมีจุดชมวิวนะคะตอนนี้เหมือนจะมาอยู่จุดที่ใกล้ที่สุดมีละอองน้ำเลยไม่รู้
City มีบันไดขึ้น อ้าวอ๋อ ตรงนี้มันเป็นวิวเหรอจำได้ว่าเคยเดินขึ้นอ่ะ อ๋ออีกจำได้ว่ามันเคยเดินขึ้นบันไดไปแล้วเหรอไม่เข้าใจงงก็ฟังฟิวตกใจเลย เพราะว่าก่อนจะเดินป่าชนเข้ามาได้ เพราะว่า3 ปีที่แล้วจำได้ว่ามันเป็นทางที่ Okay, everyone, this area is now closed. โอเค Start heading down ปิดแล้วไปแล้ว5:30นะคะคนมาไล่วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ หัวก็กระเจิงค่ะ เพราะว่าเปียกสวยนะ แต่ว่าเสียดายอะฝนมันตกแต่ก็แฮปปี้นะ enjoy หนาว แล้วก็ได้ของซื้อเนี่ยเป็นเสื้อกันฝน1 ตัว20 เหรียญ โอเคหลังจากนี้เราจะไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าเราหิวมากๆเลยเราควรจะไปกินอะไรกันดีเพื่อนๆที่นี่ ออยสเตอร์ ออสเตอร์เหรอไม่รู้จะไปกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปร้านอาหารจะมาหาตอนแรกเรากำลังจะไปแล้วแต่พี่ก็ได้ยินเสียงว่ามันมีอะไรทุกอย่างเราก็เลยเดินมาดูมันมีเบียร์อีเวนท์ที่ว่ามีแข่งกินเบียร์แล้วก็กินเบียร์ในพับลิกได้เราเดินดูรอบๆก่อนเด้อเนาะครับแล้วก็มีอาหารนะ อ๋อเป็นเจอกัน You're so one side, right, ticky tacky, gross. All right, we're gonna play a little polka. เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาซื้อเบียร์กันแล้วนะคะเราก็ต้องถามก่อนว่าเราจะซื้ออะไรมี4 ตัวนะคะน้องหยอยซื้อเบียร์แล้วค่ะ ตื่นเต้น นี่แก้วนี้14 เหรียญ เงินในกระเป๋าไปแล้ว เงินสั่นนี่มันก็จะเป็นบาร์ Oktoberfest just ran out, but it'll be back in a few minutes. we can wait ตอนนี้เราก็ได้สั่งเบียร์มาแล้วนะคะดูเบียร์ตอนนี้น่าจะ32 ออนซ์ไหมอันนี้มันทั้งหมด14 เหรียญนะคะ14 เหรียญกินในพับได้เลยเป็นเซ็นทรัลปกติกินไม่ได้แล้วก็น้องหย่อยรอค่ะรอเบียร์ที่พอปูล่าที่สุด October แล้วรอต่อไป That's good. What is this one again มัน Munching. Oh, it's coming. Finally. Let's go to เรียกมาถ่ายรูปหน่อย ทิ้งตอนนี้เรามีเบียร์2 แก้วนะคะแล้วน้องหย่อยเสนอ challenge ขึ้นมาว่านาง เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะหมดแก้ว หมดแก้ว เราจะหมดแก้ว กี่วิคะเอาไม่ใช่ เขาจะต้องแบบหมดเหยือกหรือเปล่าว่ามันใหญ่ หม มาก ดเกี่ยว ไม่ต้องไม่เอากี่วิได้ไหมขอแบบ โอเคแล้วแต่เลยอ่ะโอเค non โอเค stop นะ มาดู มา มาดู FC ว่านาง non จะ stop ทำได้ alright cheers เราจะเป็นกำลังใจให้แล้วน้องหย่อยสู้ๆค่ะโมสค่ะ
Dude, got brain food. no burp นะ no burp no burp challenge Alright. Dude, just like 10%. so you should do no burp challenge like คือใครก็ได้ที่แบบกินโค้ก2 ลิตร แล้วก็ห้ามเรอนะคะ ห้ามเรอมันเป็นแบบ challenge Don't rush it. suck it up นี่ Almost. You barely passed all this. เฮ้ยนางยูก็ได้ของฝากกลับประเทศแล้วนี่ไงแก้ว Yeah. เนี่ย take it home You said I'm not gonna fail, right? you said you're gonna fail Because you said one shot. You said one. Oh, one. Oh, yeah, of course. I That- already failed. Yeah, right I now. know. Yeah. So, but go ahead. I'm good. Okay, let's take your time. challenge Take my time. เร็วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องหยอยอินเดียตอนนี้เฮ้ยมันดีนะได้มาเจอเฟสติวัลค ใช่ นก็แบบคนก็สนุกส ตอน นา นี้ น เริ่มเมาแล้วไวไปไหม เพราะว่าดำเยอะเลยชอบดีอ่ะแบบพอมาต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบได้เจออะไรใหม่ๆคนก็จะต่างจากในเมืองมาก ใช่ ชอบแบบ พอละ สาย slow life นี่เราชาเลนจ์แล้วดีกว่าจะถือแบบชิว ชิวๆเนาะโอเคน้องหยอยพลาดนะคะวันนี้ ๆเสียใจมากแต่ไปซ้อมมาก่อน ได้ค่ะเราซ้อมกับพี่นะน้อง ไว้เจอกัน น้องหยอยเป็นยังไงบ้างคะ ยังเหลืออยู่เลยแต่แบบ น้องหยอยแบบไม่น่าเลยกูไม่น่าเลย พลาด ดึกแล้ว เฮ้ยเบาๆหัว ฮะเบา เบาๆไหว ๆดึกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะขับรถไปอีก6 ชั่วโมงครึ่ง ๆ Dude Look at that I need a dude bathroom like really It's we're gonna go there right now. เดี๋ยว ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะใครอยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวจะทำอันไหนที่ทำได้ก็จะทำอันไหนทำไม่ได้ก็จะพยายามทำกดไลค์กด subscribe ให้น้องมิวด้วยนะคะทุกคน love you love you